Supermillionærchancen sidste lørdag hver ugeเนื่องจากการทำ XC รอบที่ 3 เราไม่สำเร็จ เพราะว่าไข่นะคะไม่สามารถเติบโตดีพอให้เป็นตัวอ่อน เพื่อที่จะเอากลับมาฝังในมดลูกได้ และรอบเดือนถัดมาหลังจากนั้นอ้อมสีก็เริ่มทำ XC ครั้งที่ 4 เลยนะคะ ไม่ได้พักร่าง และเราต้องไปเริ่มรับยาเป็นแพคโกเวียนะคะเหมือนครั้งแรกที่ทำเป็นตัวยาตัวเดียวกันกับครั้งแรกที่ทำนะคะซึ่งตัวนี้ค่อนข้างที่จะมึนเมาเล็กน้อยปวดหัวฮอร์โมนแพคโกเวียรับวันละ300ต่อวันนะคะโดสถือว่าสูงนะ300สู้ต่อไปค่ะคุณวันนี้เป็นวันที่4แล้วค่ะที่รับ300 1 หลอดจะมีอยู่900ฉีดจ้ะเมื่อกี้ไปดูสังแหนมานะคะสังแหนหรือเทศกาลไล่แม่มดของเขามานะคะปั่นจักรยานไปก็มีดนตรีด้วยหาที่เสียบก่อนฉีดตัวเองจนพรุนหมดแล้วค่ะทุกคนฉีดจนพรุนแล้วค่ะสำหรับใครที่ทำ XC ฉีดยาเองแบบเนี้ยจะรู้นะคะว่ารอบใต้สะดือลงมาเนี่ยพรุนแน่นอนเป็นรอยเข็มเล็กๆนะคะแต่ก็มีบางช่วงที่เขียวของอ้อมสีเป็นบางช่วงที่เขียวนะคะจะเป็นรอยเข็มเล็กๆอยู่นะคะสามารถเห็นได้เสร็จแล้วจ้าสตรอเบอรี่ต้นเล็กๆที่เรามีอยู่นะคะนี่Good morning ทุกคนเมื่อวานนี้ออมสีไปเช็คไข่มาแล้วนะคะน้องยังโตไม่มากพอคุณหมอบอกว่าต้องเลี้ยงไปอีกวิดีโอก่อนหน้าออมสีฉีดยาให้ดูไปเยอะแล้วไงวิดีโอนี้ก็เลยไม่อยากจะฉีดให้เบิ่มใน6 โมงเช้าถึงเตรียมตัวไปทำงานนะคะฉีดยาก่อนเวลาฉีดยาเราก็ไม่ควรคิดเยอะนะคะตอนกดก็อย่าไปคิดเยอะนะคะกดลงไปเลยให้เข็มมันผ่านหนังเราไปถ้าเข็มมันผ่านช่วงหนังลำพางไปมันก็จะง่ายเนาะเสร็จละถ้าคิดเยอะมันก็จะแบบเนี่ยมาเราก็จะแบบโหมดป้องกันตัวเองของเราก็จะแบบจะทิ่มอะไรลงไปสมองเรามันก็จะกลัวเตรียมพร้อมไปทำงานจ้าฉีดยาเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ทุกคนวันนี้อ้อมศรีจะพาทุกคนขึ้นเรือนะคะ ไปที่ทำงานพี่ทิมกันค่ะโน้นนะคะจะเป็น Little Mermaid Lily House วันนี้จะเป็นแบบทริป2 ชั่วโมงนะคะเราจะให้ญาติๆ Family เนี่ยนะคะลงชื่อขึ้นเรือเพื่อที่จะมาดูว่าคนที่บ้านเราอ่ะทำงานยังไงบ้างนะคะมาเก็บไข่รอบที่ 4 ค่ะ และแลดูเหมือนว่าเราเป็นคู่แรกด้วย เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาอ้อมศรีไปเก็บไข่เรียบร้อยเราวางแผนการรักษาภาวะการมีบุตรยากของเราตกลงกันแล้วนะคะกับคุณหมอว่าทำรอบนี้รอบที่ 4เนี่ยเราจะไม่รอถึง5 วันนะถึงจะเอาไข่กลับเข้ามาแต่เราจะเปลี่ยนใหม่แค่2 วันแล้วเราจะเอากลับเข้าสู่มดลูกเก็บเรียบร้อยแล้วนะคะไข่แต่มารู้หลังจากที่เก็บไข่เรียบร้อยแล้วนะคือเราเห็นทุกอย่างเนาะเพราะว่าที่เนี่ยเขาไม่ได้ใช้ยาสลบหรือว่าเข้าห้องผ่าตัดอะไรแบบนั้นและใช้แค่ยามอร์ฟีนนะคะให้เราบรรเทาปวดเฉยๆแล้วก็ฉีดล็อกช่วงกล้ามเนื้อช่วงมดลูกข้างในเพื่อให้เขาทำงานง่ายขึ้นแค่นั้นแหละประมาณนี้นะคะคร่าวๆเหมือนเขาคุยกันประมาณว่าอันเนี้ยเข็มอันนี้มันมีอะไรอยู่ตรงปลายคุณหมอถามคุณพยาบาลที่เป็นคนเตรียมของให้เนาะคุณพยาบาลนี่เขาก็บอกว่าไม่มีอะไรหรอกนางก็โอเคจิ้มปุและสุดท้ายนะคะเราก็มาเห็นว่ามันมีสนิมอยู่ผลเสียที่ตกก็คือตกที่ดิฉันเพราะว่าอ้อมศรีมีโอกาสในการติดเชื้อแบคทีเรียจากตรงนั้นนะคะเพราะว่ามันไม่สะอาดเขาก็บอกว่ามันสะอาดพอแต่เขาก็กลัวว่าเราจะเกิดภาวะติดเชื้อในกระแสเลือดหรืออะไรบลาว่าไปหลังจากที่เก็บไข่เรียบร้อยแล้วอ้อมศรีก็กลับมาห้องพักฟื้นใช่ไหมคุณพยาบาลเขาก็เอายาฆ่าเชื้อหลอดใหญ่มากอ้อมศรีก็เกรงใจเขาไงก็ไม่ได้ถ่ายอะไรหรอกมันเป็นสิ่งที่มันเกิดขึ้นได้แต่มันไม่ควรที่จะเกิดขึ้นนะคะตั้งแต่ช่วง 11 โมงเช้าเสร็จเรียบร้อยแล้วกลับมาถึงบ้านนะคะตอนประมาณบ่ายโมงกว่าๆคุณหมอก็โทรมาอีกนะคะโทรมาหาปนัดดานะคะเขาสั่งจ่ายยาฆ่าเชื้อให้นะให้คนไปเอา2 ตัวเนี้ยมากินนะคะวันละ3 เวลาครั้งละ2 เม็ดนะคะและที่เดนมาร์กเนี่ยการจ่ายยาฆ่าเชื้อยาปฏิชีวนะเนี่ยต้องเป็นการสั่งจ่ายโดยแพทย์
เท่านั้นนะคะไม่ใช่ว่าเราจะเดินเข้าร้านขายยาแล้วก็ไปซื้อได้เลยนะคะคุณต้องมีในรีพอร์ตว่าเพราะเหตุใดทำไมต้องจ่ายยาอันนี้ให้เรายาก็ค่อนข้างที่จะแบบมวนติ้วในกระเพาะ ปวดหัวผะอืดผะอมยามันค่อนข้างแรงนะคะก็ต้องเทคกันนะคะก็ต้องกินและกลายเป็นว่าหลังจากที่เราวางแผนกันไว้นะคะว่าหลังจากเก็บไข่2 วันแล้วเราจะให้คุณกลับมาเอาไข่กลับเข้าไปในมดลูกกลายเป็นว่าเปลี่ยนแผนไปหมดเลยเพราะเขากลัวอ้อมสีจะติดเชื้อจากเข็มตัวนั้นนะคะเขาก็เลยต้องเปลี่ยนใหม่เราเข้าไปพบหมอเหมือนเดิมเพราะว่าเขาอยากคุยด้วยและเขาก็ขอโทษเรากับเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดว่าจะเกิดขึ้นและในบรรดาหมอใช้คุณหมอ2 คนนะคะใช้ทั้งภาษาเดนิชแล้วก็ภาษาอังกฤษและคุณหมอที่เป็นคุยภาษาอังกฤษกับอ้อมเสียเขาก็ขอโทษอย่างสุดหัวใจเขาไม่เคยเจอแบบนี้และคุณหมอที่เป็นคนทำให้อ้อมเสียที่เป็นคนจิ้มเองคนนั้นอะเขาก็อธิบายนะคะว่าในระยะเวลาการทำงานของเขาอะตลอดชีวิตที่ผ่านมาก็ไม่เคยเจอเข็มที่แกะออกมาจากห่อที่ฆ่าเชื้ออย่างดีแล้วอะมีสนิมอยู่ตรงนั้นและทุกอย่างก็คือแบบต้องเขียนลงในรีพอร์ตที่เดนมาร์กเขาก็จะมีระบบสาธารณสุขที่สามารถเปิดดูได้เลยโดยการใช้ CPR number ของอ้อมสีนะคะเข้าไปไปดูเลยว่าเขาเป็นอะไรมาในเหตุการณ์แบบนี้นะคะที่ไม่ใช่อุบัติเหตุเนาะมันเป็นแบบมันมีประวัติอยู่แล้วว่าอ้อมสีไปทำอะไรมาไงคะคุณหมอที่เขาจะส่งต่อที่จะรับเรื่องต่อเนี่ยเขาก็จะสามารถที่ดูได้เลยนางไปโดนเข็มอันนี้จิ้มมาในนี้นะในมดลูกนี่นะแล้วก็บลาต้องรีบเอานางไปอ้อมสีเป็นคนที่ค่อนข้างแข็งแรงนะคะก็ไม่คิดว่าตัวเองจะเป็นอะไรหรอกอ้อมสีก็บอกคุณหมอนะคะว่าฉันก็แข็งแรงดีฉันก็ไปทำงานปกติแต่ฉันเศร้าและอ้อมสีก็ร้องไห้ไงเพราะว่าเราอะคาดหวังคือตั้งหน้าตั้งตารอว่าฉันจะได้เอาไข่กลับเข้าไปแล้วเว้ยตอนอยู่ขายอย่างเก็บไปได้กี่ใบเขาก็บอกใช่ไหม5 ใบรอบนี้5 ใบอีก2 วันนะเราจะกลับมาเอาไข่กลับเข้าไปนะคือเราคนที่เราคอยการมีลูกอะเราก็จะแบบร้องน้ำตาไหลฉันไม่ได้ตั้งใจที่จะร้องไห้แต่ก็ร้องมาแบบทิชชู่แบบฉันไม่ได้อยากร้องแต่มันไม่รู้มันออกมาจากไหนเขาก็มองตาเราอะนะพูดไปตอนนี้ก็จะร้องอีกรอบนี้ก็คือเขาคลินิกเขาปิดและปิดซัมเมอร์นะคะปิดฤดูร้อนอ้อมสิต้องกลับไปอีกรอบก็คือในช่วงเดือนสิงหานะคะหลังจากวันที่3 สิงหาไปก็คือเขาเปิดทำการปกตินั้นแล้วก็รอรอบเดือนตัวเองมาปกติประจำเดือนมาวันแรกของเดือนสิงหาเราก็หวังว่านะคะในรอบที่4นี้จะติดแล้วก็คิดนะคะว่ามันจะมีมิราเคิลเกิดขึ้นนะคะทางคลินิกเขาก็จะรับผิดชอบในครั้งนี้ด้วยการให้เราทำอีก1 ครั้งนะคะถ้าหากว่าครั้งนี้หลังจากกลับไปเอาไข่ใส่เข้าไปแล้วเนี่ยน้องไม่ติดเขาก็จะให้เราทำอีก1 ครั้งพี่ถิมก็ค่อนข้างที่จะพี่อยากมีลูกมากแต่ต้องมาจากเราทั้งคู่นะคะเราตกลงกันแล้วว่าเราต้องมาจากเราทั้งคู่นะคะต้องมาจากอ้อมสีกับพี่ทิมเท่านั้นนะคะเราจะไม่เอาคนที่โดเนทไข่หรือว่าสเปิร์มคนอื่นมานะคะไม่เอานะคะเพราะว่าเราไม่ได้รู้สึกว่าเขาเป็นเราทั้งคู่นะคะสู้ต่อไปค่ะยังสู้อยู่ซัมเมอร์หมดเมื่อไหร่เจอกันจากคลินิกไปแน่แหละบุกแน่แหละ